สุดท้ายของการที่เราจะมาสวนสัตว์เชียงใหม่กันนะคะเดี๋ยวตอนจบเราจะแสดงภาพทั้งหมดที่เราถ่ายมา ค่ะถ่ายมาในวันนี้เนาะ ค่ะ ก็มีรูปภาพน่าประทับใจมากมายนะคะ ก็อยากมานำให้ทุกท่านได้ชมกัน งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยเนาะ ก็คือถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืม กดไลค์ subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ ค่ะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ